วันนี้นะประเทศเป็นเอฟเฟคของทางค่ายพีดันแทงนะครับตัวนี้ชื่อรุ่น British Mosfet Edition นะเป็นคลาสสิกโอเวอร์ไดนะครับของทางค่ายพีดันแทงนะครับก็มาลองดูปุ่มปรับต่างๆตายตัวมีไดรฟ์ปรับสัญญาณแตกมากแตกน้อยโทนก็ทุ้มแหลมนะครับเลเวลก็ปรับดังเบาแล้วก็พิเศษมีท็อกเกิลสวิตช์ปรับคล้ายๆว่าเลือก Mosfet นะครับ Mosfet คือคล้ายๆว่าตัวขยายสัญญาณทำให้ความดังมันมากขึ้นประมาณนะครับก็เดี๋ยวลองฟังซาวด์ก่อนเสียงคลีนก็จะเป็นกีตาร์ตัวเดิม Lavit CTO 2ของผมเองครับต่อกับ Amp DCV H4 นะครับก็ลองฟังซาวด์ก่อนลองเปิดเอฟเฟคนะครับโดยปรับกลางๆทั้งหมดนะครับปรับเลเวลตรงกลางรู้สึกว่าเสียงเบากว่ากีตาร์นะแต่คราวนี้จะลองปรับมาโหมดมอสเฟตก็จะดังขึ้นก็เร่งเลเวลขึ้นมานะให้มันบาลานซ์กับเสียงกีตาร์เดี๋ยวผมจะเทสเป็นโหมดมอสเฟตอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเสียงรู้สึกจะคล้ายๆกันแต่มอสเฟตจะได้ความดังมากกว่าเสียงที่ดีตอนแรกรู้สึกว่ารวมๆแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับอีกก้อนหนึ่งของเขาที่เพิ่งออกมาดีลิเคทไอตัวนั้นนะครับดีลิเคทจะมีความหนาอิ่มกว่าตัวนี้เสียงมาจอกมาเป็นแบบคลาสสิกฟังดูเก่าๆแห้งๆนะเป็นโอเวอร์ไดแบบแห้งๆโฟกัสย่านแหลมมากกว่านะก็เดี๋ยวลองฟังซาวด์กลางๆก่อนเช็คสัญญาณไดรฟ์นะโดยเปิดน้อยที่สุดเลยพอเปิดไดรฟ์ปิดไดรฟ์สุดตัวนี้จะต่างกับตัวดีลิเคทดีลิเคทยังทำงานเป็นออกแตกโอเวอร์ไดรฟ์อ่อนๆแต่ตัวนี้จะเหมือนว่าคัดย่านแหลมออกไปนะทำให้เสียงออกมาอับๆแล้วเสียงจะไม่ค่อยแตกออกมาเป็นเหมือนคลีนเลยสามารถเอาไปใช้เป็นคลีนบูทได้ถ้าเกิดเป็นลักษณะนี้เสียงจะออกมารู้สึกว่าแห้งๆนะแล้วก็ย่านแหลมค่อนข้างเยอะนะพอเปิดไดรฟ์มากๆเดี๋ยวนี้จะลองเร่งไดรฟ์มากๆแค่นี้ครับเดี๋ยวมาปรับเรื่องโทนบ้างตรงกลางๆก่อนถึงปิดโทนก็ยังไม่ออกอับนะยังมีความสว่างจ้าๆแต่จะไม่ค่อยบาดหูค่อนข้างบาลานซ์เวลาปิดโทน
่โทนจนสุดนี่ก็เสียงแหลมบาดค่อนข้างบาดหูมากนะแบบจี๊ดขึ้นมาเลยแบบแรงแล้วเสียงความดังค่อนข้างเยอะนะพอเร่งเสียงแหลมมาเยอะๆนี่ก็โอ้เล่นแล้วบาดหูจะสุดๆก็รวมๆก็เป็นโอไดกอนนะครับที่ให้ซาวมาจะออกมาแห้งๆหน่อยใครชอบลักษณะซาวแห้งๆย่านแหลมเยอะๆสว่างเยอะๆนี่ก็จะไม่ผิดหวังกับไอตัวนี้นะครับคลาสสิกโอไดไอตัว British Mosfet Edition จบแล้วครับI don't know.